เมื่อแต่งงานหรืออากัดนิกะห์เสร็จนะครับมีสุนนะห์นะครับสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับให้ภรรยาละหมาดตามสามีนะครับละหมาดสุนนะห์2 เราะกะอัตแล้วก็มีรายงานให้อ่านบทดุอานี้ครับอัลลอฮุมมะบาริกลีฟีอะฮลีวะบาริกละฮุมฟียาอัลลอฮุมมะจมะบัยนะนามาจมะตะบิค็อยรวะฟะรักบัยนะนาอิซาฟะรักตะอิลาค็อยรนะครับก็เป็นเนื้อหาจากหนังสือคู่มือการแต่งงานตามสุนนะของศาสนทูตนะครับของเชคอัลบานีใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ